ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับมาชมวิธีการแก้ไขแก้ปัญหาฝักบัวเพิ่มแรงดันน้ำอุดตันนะครับผมมีฝักบัวหน้าตาแบบนี้นี่นะครับทรงนี้เลยแล้วใช้มานานมากชอบมากด้วยนะครับจนข้างในเนี่ยผมเอาก้อนหินตัวกรองออกหมดแล้วนะครับใช้งานได้ปกติดีเก่ามากๆตกแล้วตกอีกก็ยังทนทานอยู่ก็เลยใช้ต่อไปนะครับตอนนี้รู้สึกอุดตันแล้วก็น้ำไหลออกแค่บางช่องบางรูแค่นั้นเองก็คิดหาวิธีแก้ไขลองทดสอบอยู่นานเลยนะครับจนมาเจอวิธีการทำความสะอาดแล้วแก้ไขเห็นเขาบอกว่าซื้อแปรงแหย่จริงๆมันไม่ต้องนะครับใช้วิธีผมก็ได้แต่ผมมีน้ำยาล้างหินปูนอยู่แล้วนะปกติหินปูนเกาะนะครับสังเกตดูขอบๆเนี่ยหินปูนมากับน้ำเนี่ยมันเกาะผมแทงรูหมดแล้วโดยวิธีการแทงรูพวกนี้ของผมเนี่ยสังเกตดูนะครับเดี๋ยวผมจะส่องกับไฟให้ดูสังเกตดูตอนเนี้ยหมดแล้วตอนนี้รูทั้งทุกรูนะครับผมแทงรูหมดแล้วนะแล้วก็ขัดกำลังจะขัดอีกรอบนึงผมใช้น้ำยาล้างคราบหินปูนคราบฟองสบู่ยี่ห้อนี้นะครับ HG Bathroom Shower Shield ก็หาซื้อได้ทั่วไปครับสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับใช้งานได้ดีราคาไม่แพงด้วยมีขายหน้าร้านทั่วๆไปมีคู่มือภาษาไทยด้วยครับยี่ห้อนี้คนใช้ดีครับผมใช้มานานแล้วรู้สึกว่าสามารถล้างคราบหินปูนสามารถคืนชีวิตชีวาให้กับก๊อกน้ำให้กับพวกเครื่องสแตนเลสได้ค่อนข้างดีนะครับก็เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ให้ใต้คลิปเช่นเดิมสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับเวลาเราเอา HG ล้างมันก็จะสะอาดแบบเนี้ยนี่คือน้ำยาล้างหาซื้อได้ทั่วไปนะครับขัดทั้งสองด้านนะครับมันก็จะกัดหินปูนไประดับหนึ่งตอนแรกหินปูนเกาะหนามากเห็นคราบเลยผมขัดไปแล้วนะครับสังเกตดูพวกเนี้ยขัดไปแล้วหลังจากขัดเสร็จแล้วเราก็จะทะลวงรูพวกเนี้ยครับโดยแทงจากด้านหน้าสังเกตดูด้านนี้จะใหญ่กว่ารูด้านในจะเล็กกว่านะครับเราสามารถแทงด้านไหนก็ได้นะแทงด้านเล็กไปใหญ่ก็ได้แต่ผมชอบแทงจากด้านเนี้ยด้านใหญ่ไปเล็กเอาเข็มธรรมดานี่แหละครับเข็มเย็บผ้าเรานี่แหละตัวนี้นะครับเข็มเย็บผ้าทั่วๆไปเนี่ยตัวนี้แหลมๆเนี่ยมาแทงทะลุเลยครับมันจะบางทีจะมีจังหวะดังแก๊กเพื่อที่จะทะลวงถ้าทะลวงได้ก็จะเป็นแบบผมตัวนี้ผมทะลวงไปเรียบร้อยแล้วลองส่องดูได้ครับตัวนี้นะครับทะลวงไปหมดแล้วทุกรูครับค่อนข้างโอเคตอนนี้น้ำก็จะกลับมาไหลเหมือนเดิมเหมือนได้ฝักบัวใหม่บางทีหาซื้อยากมากเพราะว่าบางทีเนี่ยเราสั่งซื้อฝักบัวใหม่มาน้ำมันจะไม่ออกมาเป็นฝักบัวมันจะออกมาตรงๆนะครับผมไม่ค่อยชอบผมชอบออกมาจากเส้นผ่าศูนย์กลางเท่านี้แต่ว่ามันออกมาเป็นวงใหญ่กว่าเดิมกระจายเหมือนฝักบัวแล้วมันอาบสนุกกว่านะครับฝักบัวปัจจุบันนี้มันไม่ได้แบบนี้ผมชอบรุ่นนี้ก็เลยหาวิธีการแก้ไขนะครับเดี๋ยวจะลองทดสอบกันตอนนี้ฝักบัวก็ออกทุกรูแล้วครับก็ค่อนข้างเต็มเลยนะครับออกทุกรูเลยแบบนี้นะครับถ้าผมจะเพิ่มแรงดันขึ้นไปอีกจากเดิมนะครับก็ผมก็เปิดเครื่องเป็นปั๊มอินไลน์นะครับน้ำก็จะแรงขึ้นอีกเต็มเลยครับตรงพุ่งเข้าผนังแบบนี้เลยนะครับค่อนข้างโอเคน้ำออกมาทุกรูครับเอาวิธีมาฝากสั้นๆนะครับเป็นวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นถ้าซื้อใหม่ก็ได้แต่ผมหาซื้อรุ่นเดิมไม่ได้แล้วก็เลยใช้วิธีการแก้ไขแบบง่ายๆแบบนี้เลยครับทำเองได้เลยที่บ้านถ้าเกิดท่านใดมีข้อเสนอแนะอย่างอื่นหรือมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยตอนนี้ผมก็หาซื้อฝักบัวรุ่นนี้อยู่นะครับหาซื้อไม่ได้ก็เลยใช้วิธีนี้แก้ปัญหาเบื้องต้นไปก่อนนะครับท่านใดที่มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบมาตอบให้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ